ามเช้านี้สวยมากสวยมากเลย มาหน่อยจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวติดตามทางช่อง YouTube นะคะพิมพ์ชื่อจำนงจะเล่มเป็นภาษาอังกฤษนะจ้า100 เดียวจ้าไปต่อที่ไหนเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไปต่อที่ไหนไปรับประทานอาหารไปทานอาหารเช้านะคะเสร็จแล้วก็ไปที่จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคอยติดตามชมภาพก็แล้วกันนะคะค่ะจำไม่ได้